วันนี้นะคะเราจะมารีวิวสกูชี่ที่มีแพ็กเกจทั้งหมดเลยนะคะชิ้นแรกนะคะก็จะเป็นอะไรวะเป็นเมลอนนะคะนี่นะชิ้นที่สองนะคะก็จะเป็นช็อกโกแลตแคร์นะคะไม่ทราบว่ามันจะไม่ใช่ช็อกโกแลตแคร์สิเป็นอะไรก็ไม่รู้นะคะชิ้นที่สามนะคะก็จะเป็น English Bread หรือว่า French Bread นั่นเองนะคะเราไม่แน่ใจนะว่ามันชื่ออะไรเนาะชิ้นที่สี่นะคะก็จะเป็นเค้กค่ะก็ตำหนิเยอะมากๆเลยเราต้องจำเป็นต้องใส่แพ็กเกจนะคะชิ้นต่อไปนะคะเป็นโดนัทคิตตี้ค่ะอันนี้ใส่เพื่อความสวยงามนะคะชิ้นต่อไปนะคะโอ๊ยหล่นชิ้นต่อไปเป็นผักกาดนะคะชิ้นนี้ก็ตำหนิเยอะเหมือนกันเนาะต้องใส่เหมือนกันก็นี่นะคะก็ชิ้นต่อไปนะคะเป็นบันนะคะถ้ามีเสียงรบกวนพูดไม่ออกชิ้นต่อไปนะคะเป็นขวดนมเนาะเมื่อกี้พูดอะไรอ่ะพูดไม่ออกชิ้นต่อไปเป็นหล่นชิ้นต่อไปเป็นขนมปังนะคะชิ้นต่อไปเป็นเสือหรือว่าหมีอะไรสักอย่างนี่แหละชิ้นต่อไปเป็นรีลักคุมะนะคะสโลว์มากชิ้นนี้คือปลื้มใจที่สุดชิ้นต่อไปนะคะเป็นโดนัทคิตตี้โดนัทสีอย่างเดียวสีเขียวเนาะชิ้นสุดท้ายนะคะเป็นคุณลุงใส่แว่นอะไรสักอย่างนี่แหละก็สำหรับวันนี้ก็บายบายนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่อง Hello Squishy Review ด้วยนะคะ